มาต่อกันที่ชาวราศีตุลนะคะถึงแม้ว่าช่วงครึ่งปีหลังคุณเองอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรกับชีวิตของคุณไว้มากนักแต่ก็พอจะมีเรื่องดีๆเนี่ยเข้ามาหาคุณได้ตลอดเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องจากที่คนอื่นนำพามาให้คุณเองนะคะแล้วก็ยังเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณเองเนี่ยจะได้มีการติดต่อสื่อสารอะไรกับใครบางอย่างนะที่จะทำให้เหมือนแบบชีวิตของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ก้าวหน้าหรือเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทางที่ดีอีกด้วยแต่ทั้งนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคุณเองมีดวงที่จะทำของสำคัญหายในช่วงครึ่งปีหลังนี้ด้วยเหมือนกันส่วนเรื่องการเงินค่ะถ้าเกิดคุณเองเนี่ยคิดจะวางแผนลงทุนอะไรก็ตามแต่นะคะก็บอกว่าในเรื่องของการเงินของคุณเองเนี่ยจะมีจังหวะที่งอกเงยนะหรือว่าเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทางที่ดีหรือคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์รับโชคจากคนใกล้ตัวอีกด้วยนะคะถ้าเกิดถามหาหนี้สินคุณเองเนี่ยสามารถที่จะเคลียร์หมดได้หรือถ้าเกิดใครที่เอาเงินคุณไปคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินคืนด้วยเหมือนกันนะคะส่วนเรื่องการงานค่ะต้องบอกว่าเรื่องการงานยังมีเรื่องให้เครียดอยู่บ้างนะคะแต่ก็ยังรับมือไหวนะจัดการได้แล้วคุณเองเนี่ยก็มีโอกาสที่เหมือนแบบจะโดนจีบไปทำงานที่ใหม่ๆนะคะมีคนเชิญชวนไปร่วมทำธุรกิจลงทุนอะไรด้วยก็ส่งผลดีให้แก่ตัวคุณเองมากๆเช่นกันหรือบางท่านเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานสำคัญให้หรือว่าอยู่ดีก็กลายเป็นลูกหลักของหัวหน้าเนี่ยก็ได้นะคะส่วนในเรื่องความรักค่ะถึงแม้จะมาช้าซะหน่อยนะคะอาจจะเงียบในช่วงแรกบ้างแต่ช่วงปลายปีคุณจะฮอตมากๆเลยแต่ก็ต้องระมัดระวังพวกขาจรนะคะที่เข้ามานิดนึงนะคุณอาจจะมีคนเข้ามายุ่งเกี่ยวคุณเองเนี่ยแล้วดูเหมือนแบบทำให้คุณสับสนกังวลใจวุ่นวายใจก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการคัดกรองบุคคลที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณช่วงครึ่งปีหลังเอาไว้ให้ดีส่วนคนที่มีแฟนแล้วค่ะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายต้องอยู่ตลอดเลยนะจะมีเกณฑ์ให้แบบทะเลาะกันจากความงองแงของคุณเองนั่นแหละต้องระมัดระวังอย่างงองแงให้มากแล้วจะดีค่ะในส่วนของชาวราศีตุลนะคะอย่างที่หมอแป้งเนี่ยได้บอกไปแล้วว่าอาจจะมีเกณฑ์ทำของหายส่วนตัวแนะนำเป็นไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เลยค่ะเพราะว่าพุทธคุณหลักๆของไอ้ไข่ตามความเชื่อแล้วเนี่ยไอ้ไข่จะเก่งมากในการหาของที่เราทำหายหรือหาไม่เจอพุทธคุณนี้ต้องยกให้ไอ้ไข่เลยค่ะแต่ในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดเนี่ยอาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจ และคนที่มีคู่เนี่ยก็อาจจะเจอปัญหาทะเลาะเบาะแหวงกัน ส่วนตัวแนะนำเป็นตะกรุดถอกแดงหอมหมื่นลี้ชิ้นนี้ เพราะว่าตะกรุดถอกแดงเนี่ยเป็นตะกรุดที่พุทธคุณครอบคลุมมาก ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่าคนที่มีแฟนแล้วก็สามารถใช้ได้ค่ะ ในส่วนของเรื่องการงานผู้ใหญ่เมตตาชิ้นนี้ก็ครอบคลุมมากๆเช่นเดียวกันค่ะมาดูกันต่อที่ชาวราศีพิจิกค่ะต้องบอกว่าเป็นชาวราศีที่แอบน่าอิจฉาเป็นอย่างมากๆเลยก็บอกว่าเป็นช่วงครึ่งปีหลังที่คุณเองเนี่ยจะมีแต่คนเข้าหาคุณนะคะกัลยาณมิตรต่างๆเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือสนับสนุนคุณเนี่ยในทิศทางที่ดีมากขึ้นมีแต่คนรักมีแต่คนเอ็นดูอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเคยเจอเรื่องร้ายๆเจอเรื่องยุ่งยากช่วงครึ่งปีแรกมาแล้วเนี่ยนะหลังจากนี้เนี่ยจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีและดูเหมือนว่าครอบครัวเนี่ยนะคะก็จะห่วงหาอาทรคุณมากขึ้นเรื่อยๆด้วยคือเป็นคนสำคัญของครอบครัวไปเลยว่าอย่างนั้นก็ได้ส่วนในเรื่องการเงินค่ะต้องบอกก่อนนะว่าดวงคนจะรวยช่วยไม่ได้จริงๆต้องบอกว่าการเงินของคุณช่วงครึ่งปีหลังปังมากๆน่าอิจฉามากๆนะคะหรือเรียกว่าคุณเองจะมีดวงโชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัวเข้ามาก่อนนะแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังพอมีเงินแล้วคุณชอบใช้จ่ายไปกับคนรอบข้างนะคะบางทีก็อาจจะหันมาแบบดูแลตัวเองซื้อของให้ตัวเองบ้างอันนี้ก็ดีเหมือนกันส่วนในเรื่องการงานค่ะถ้าบอกว่าก่อนหน้านี้คุณเจออุปสรรคมาเยอะมากๆเลยนะแต่ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยถึงแม้จะมีปัญหาที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้บ้างแต่ก็มีคนช่วยคุณตลอดอันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะรวมไปถึงคุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับ opportunity ใหม่ๆงานใหม่ๆเข้ามาค่ะที่น่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยส่วนในเรื่องของความรักค่ะก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะอยากมีแฟนอยากจะอะไรก็ตามแต่มันก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อนละกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าคิดจะมีความรักจริงๆปีนี้คุณจะถูกโฉลกกับคนที่มีอายุมากกว่าจะดีนะคะส่วนใครที่มีแฟนแล้วญาติผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มมีการถามนะว่าอยากจะแต่งงานหรือยังหรือจะยังไงกันดีหรือมีเกณฑ์วางแผนในเรื่องของอนาคตมากขึ้นด้วยแต่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งคบหาดูใจกันก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณเองเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับครอบครัวของคนรักของคุณค่ะสำหรับชาวราศีนี้นะคะแนะนำเป็นตะกรุดสุขโขเลยค่ะเพราะว่าครอบคลุมทุกเรื่องของความสุขเลยค่ะได้ทั้งเรื่องของความรักการเงินการงานด้วยนะคะแต่ว่าอย่างที่หมอแป้งได้บอกไปว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเก็บเงินไม่อยู่ชิ้นนี้ก็เหมาะมากค่ะคือกบกินเดือนตามพุทธคุณคือเขาเนี่ยจะอุดรูทวารคือเงินจะไม่ไหลออกอันนี้เนี่ยได้ทั้งรับทรัพย์ด้วยมืออุดรูทวารแล้วก็เงินไม่ไหลออกด้วยค่ะอย่างทั้งสองชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยเสริมดวงเรื่องของเมตตามหานิยมแล้วก็ความรักด้วยค่ะใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยแฟนจะเชื่อฟังมากขึ้นด้วยนะคะมาต่อกันที่ชาวราศีธนูกันดีกว่าค่ะถึงแม้ว่าช่วงครึ่งปีหลังของคุณเองเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้พบปะพบเจอคนหมู่มากนะคะทั้งคนที่
ดีและคนที่ไม่ดีเข้ามา แต่ก็ยังจะมีมิตรดีๆนะคะที่จะคอยยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณอยู่บ้างนะแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยว่าคุณจะเจอเรื่องให้ต้องเหนื่อยใจเนี่ยเพราะคนรอบข้างสนิทหนึ่งแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะว่ามีมิตรใหม่เนี่ยที่เข้ามาเป็นศัตรูได้เหมือนกันส่วนในเรื่องของการเงินค่ะการเงินของคุณนะคะในช่วงครึ่งปีหลังจะไปได้สวยมากหากคุณคิดจะอดออมทำอะไรก็ตามแต่นะคะก็ยังดูเหมือนว่ามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทางที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังค่ะคุณเองเนี่ยจะต้องเสียทรัพย์เสียเงินก้อนใหญ่นะคะตั้งแต่ช่วงปลายกันยายนจนถึงต้นพฤศจิกายนเนาะเพราะฉะนั้นก็วางแผนในเรื่องการเงินเอาไว้ให้ดีนะคะหรือแม้กระทั่งบอกว่าคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเงินที่ควรจะได้รับมันแบบลดน้อยลงไปบ้างก็ได้นะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะได้มีโชคมาแบบฟลุกๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันส่วนในเรื่องการงานของคุณนะคะการงานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานใหญ่งานฟลุกมาแบบกระทันหันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวมาก่อนนะซึ่งจะเป็นงานที่ดีและส่งผลดีให้กับคุณเป็นอย่างมากๆเลยถ้าเกิดใครนะคะที่ต้องทำงานร่วมกันกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็บอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่การงานของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทางที่ดีค่ะเรียกได้ว่าการงานของชาวราศีธนูเนี่ยมีแต่ดีกับดีซะอย่างเดียวเลยนะเพราะน่าอิจฉามากๆแต่ก็ต้องระมัดระวังค่ะคุณเองก็มีคู่แข่งในเรื่องของการงานเหมือนกันมาดูกันที่ความรักของชาวราศีธนูนะคะสำหรับคนโสดนะก็ต้องบอกว่าความรักยังไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยลงรอยสักเท่าไหร่อยากให้ระมัดระวังเอาไว้ให้ดีเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณเองเนี่ยจะได้คัดกรองนะว่าใครที่ใช่ไม่ใช่ในชีวิตของคุณนะคะแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของความรักของคุณเองเนี่ยยังจะต้องจับมือกันให้แน่นๆมากๆเลยนะมันอาจจะมีจังหวะที่ความรักของคุณเนี่ยไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่แต่ก็ยังเป็นช่วงระยะเวลาที่เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทางที่ดีแหละแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องของการตีกันในเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆสักนิดหนึ่ง ชาวราศีธนูนะคะ อย่างที่หมอแป้งได้บอกไปว่า จะต้องระวังเรื่องของคนที่เข้ามาอาจจะมีศัตรูปะปนเข้ามาเนี่ยแนะนำเป็นชิ้นนี้เลยค่ะแมลงผู้คำหลวงเพราะว่าพุทธคุณของเขาเนี่ยจะช่วยเรื่องคัดคนที่เขาคิดไม่ดีกับเราศัตรูคู่แข่งเนี่ยก็จะแผ่ภัยไปช่วยคัดคนไม่ดีออกไปจากเราด้วยค่ะ และในเรื่องของความรักนะคะ ชิ้นนี้ขายดีมากหน้าร้านชื่อว่าตะกรุดช้างผสมโขงค่ะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคนโสดเนี่ยหรือว่าเป็นคนมีคู่ก็สามารถใช้ได้ถ้าโสดจะมีคนเข้าหาเยอะเพราะว่าพุทธคุณของเขาเนี่ยจะช่วยเสริมเสน่ห์อย่างแรงเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของใครที่ทะเลาะกันบ่อยๆมีปัญหากันหนักๆชิ้นนี้เนี่ยสานสัมพันธ์ความรักได้ดีมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่ชาวราศีมังกรค่ะต้องบอกว่าดวงชะตาครึ่งปีหลังของคุณเองเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะเจออุปสรรคอยู่บ้างแต่ไม่ว่าคุณจะคิดจะอยากทำอะไรก็ตามแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยได้สูงมากๆเลยสำหรับบางท่านเนี่ยค่ะที่กำลังมีเรื่องเครียดๆอยู่เดี๋ยวจะมีมิตรดีๆเนี่ยยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณเองนะคะส่วนในเรื่องการเงินเนี่ยดูเหมือนว่าช่วงครึ่งปีหลังคุณเริ่มมีการวางแผนในเรื่องการเงินมากขึ้นเริ่มเนี่ยจะหาทรัพย์หาเงินแบบช่องทางใหม่ๆก็ได้นะคะหรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณสนใจเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็ได้นะคะแต่ด้วยความที่ช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงจังหวะที่การเงินของคุณเนี่ยยังอยู่ในจุดที่ช้าสักนิดนึงเพราะฉะนั้นต้องค่อยเป็นค่อยไปส่วนบางท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์รับโชคจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เหมือนกันด้วยมาดูในเรื่องของการงานค่ะชาวราศีมังกรคุณจะเจอเรื่องเครียดๆอยู่บ้างนะคะแต่ก็เป็นเรื่องเครียดที่คุณเองเนี่ยสามารถที่จะจัดการได้นะคะเพราะว่ามีคนยื่นมือเข้ามาคอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเลยแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่มีงานยุ่งมากๆเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยคิดอยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานใหม่ก็บอกว่าคุณเองมีโอกาสที่จะได้งานที่ปังกว่าเดิมแน่นอนส่วนความรักค่ะคุณค่อนข้างที่จะเบื่อกับเรื่องความรักไปแล้วเพราะว่าคุณเนี่ยยุ่งกับเรื่องการงานเป็นอย่างมากเลยนะสำหรับคนโสดเนี่ยเพราะฉะนั้นพยายามหาความรักที่แบบเติมสีสันให้กับคุณสักนิดนึงคือคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะเจอความรักที่เหมือนเป็นเพื่อนเป็นคนที่ผ่อนคลายคุณได้นะคะแต่อย่าไปคาดหวังนะว่าใช้แม่สื่อคนไหนให้แบบช่วยแบบแนะนำคนใหม่ๆเข้ามาเพราะว่าช่วงหลังจะเป็นช่วงที่เหมือนแบบแม่สื่อหายเงียบกริบกันหมดเลยนะคะส่วนคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยความรักความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่แอบจืดกันไปบ้างหรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณกำลังคาดหวังอะไรจากคนรักแต่มันช้ากว่าที่คุณคิดเท่านั้นเองสำหรับชาวราศีมังกรนะคะที่หมอแป้งได้บอกไปว่าอาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการงานนิดหน่อยเนี่ยส่วนตัวแนะนำเป็นตะกรุดผ่านไถ่ชิ้นนี้เลยค่ะเพราะว่าผ่านไถ่เนี่ยพุทธคุณของเขาเนี่ยจะช่วยเรื่องของผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคทำอะไรก็จะผ่านฉลุยผ่านตลอดหรือว่าใครที่คิดว่าจะเปลี่ยนงานเนี่ยชิ้นนี้ก็ดีมากๆรวมถึงยังมีรีวิวในเรื่องของการก้าวหน้าในอาชีพการงานเดิมเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะแต่ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยความรักอาจจะจืดจางไปบ้างชิ้นนี้เนี่ยเหมาะมากๆนี่คือตะกรุดเมียน้อยค่ะตามชื่อของเขาอาจจะฟังดูรุนแรงนิดนึงเนาะแต่ว่าพุทธคุณของเขาเนี่ยดีมากๆเลยเขาหมายถึงว่าเราจะดูสดใสดูน่าเอ็นดูเหมือนคนที่เพิ่งคบกันใหม่ๆเหมือนความรักสดใหม่ค่ะไม่ได้หมายความว่าสนับสนุนให้เราไปทำผิดศีลหรือว่าแย่งของคนอื่นนะคะในคนโสดชิ้นนี้เนี่ยก็ใช้ได้ดีเหมือนกันเพราะว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์ให้เราโดดเด่นกว่าคนอื่นด้วยค่ะ
มาต่อกันที่ชาวราศีกุมกันดีกว่าค่ะสำหรับช่วงครึ่งปีหลังของคุณเองเนี่ยจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณเองเนี่ยเริ่มห่วงหาอาทรคนในครอบครัวมากขึ้นนะคะหรือรู้สึกว่าจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เริ่มกลับมาติดพ่อติดแม่มากขึ้นก็ได้นะไม่ค่อยอยากจะออกจากบ้านอยากจะอยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะแต่ทั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะว่าคุณเองเนี่ยมีดวงที่จะมีปากเสียงกับคนรอบข้างได้มากขึ้นด้วยคืออาจจะเป็นช่วงที่เหมือนแบบความสัมพันธ์คนในครอบครัวมีจุดที่ไม่เข้าใจกันนะแล้วพยายามอธิบายแต่กลายเป็นว่าเป็นเรื่องของการทะเลาะก็ได้ทีนี้เนี่ยในเรื่องของการเงินค่ะสำหรับชาวราศีกุมช่วงแรกๆเนี่ยการเงินของคุณยังดีอยู่แต่ต้องระมัดระวังค่ะอยู่ดีๆก็เหมือนแบบแผนที่จะเก็บเงินหรืออะไรก็ตามแต่มีการแบบแตกแผนหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองก็จะมีดวงที่จะได้ใช้เงินมากกว่าจะเก็บแต่พอเข้าช่วงปลายปีไปแล้วเนี่ยเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นเริ่มจะกลับมามีวินัยกับเรื่องของการเงินมากขึ้นเนี่ยก็ได้เหมือนกันส่วนในเรื่องการงานค่ะต้องบอกว่าการงานของชาวราศีกุมเนี่ยยังมีจังหวะที่เหมือนแบบมีอุปสรรคอยู่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังของคุณเองเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าเรื่องของการทำงานสักนิดนึงแล้วก็บางท่านเนี่ยอาจจะต้องใช้ทักษะในเรื่องของการพูดการพรีเซนต์งานเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการทำงานต่างๆก็บอกว่าเป็นจังหวะที่ดีที่คุณเองเนี่ยจะได้ใช้คำพูดของคุณเนี่ยในการโฆษณาหรือขายนะคะผลงานของคุณเองเนี่ยในทิศทางที่ดีแปลว่ามีโอกาสที่จะได้งานใหม่ที่ถูกอกถูกใจเข้ามานะคะส่วนใครที่กำลังเหมือนแบบอยากจะวางแผนนะคะทำอะไรเสริมเพิ่มเติมให้กับตัวเองคุณสามารถทำกับคนในครอบครัวได้นะช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ดีมากๆส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะคุณมีแววที่จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจตรงสเปคเข้ามาหาแบบที่คุณเนี่ยไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อนเลยค่ะซึ่งโปรไฟล์ของเขาเนี่ยก็จะดีมากจนคุณแบบแอบเก็บเอาไปฝันเลยส่วนคนที่มีแฟนแล้วอะค่ะจากที่เคยหมางเมินนะคะก็จะกลับมาใส่อกใส่ใจกันมากขึ้นหรือความรักของพวกคุณเองเนี่ยจะกลับมาหวานมากขึ้นก็ได้เหมือนกันค่ะเครื่องรางที่เหมาะกับผู้ที่เกิดในราศีกุมเนี่ยส่วนตัวแนะนำเป็นตะกรุดไพลีพินาศเลยค่ะเพราะว่าพุทธคุณของเขาเนี่ยนอกจากจะช่วยเรื่องของคัดคนไม่ดีออกไปแล้วหรือว่าทำให้ศัตรูคู่แข่งเนี่ยแพ้ภัยไปแล้วเนี่ยใครที่ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างหรือว่าทะเลาะกับคนในครอบครัวเนี่ยชิ้นนี้ก็จะช่วยทำให้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเบาบางลงด้วยนะคะแต่ในเรื่องของความรักทั้งคนโสดหรือว่าคนที่มีคู่แล้วเนี่ยมีแววว่าจะได้รับข่าวดีอาจจะมีคนที่เราถูกใจเข้ามาหาหรือว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์จะดีขึ้นค่ะก็เลยแนะนำเป็นลูกกุญแจแขไขแม่กุญแจใจเศรษฐีเพราะว่าพุทธคุณของชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยดีขึ้นไปอีกหรือว่าที่ดีอยู่แล้วก็จะช่วยทำให้ล็อกความสัมพันธ์นั้นให้มันคงที่คงเดิมดีเหมือนเดิมค่ะมาต่อกันที่ชาวราศีมีนกันดีกว่าค่ะถึงแม้บอกว่าช่วงครึ่งปีหลังของคุณเองเนี่ยจะเจอวิกฤตเข้ามาบ้างนะคะแต่เดี๋ยวจะมีจังหวะที่ชีวิตของคุณเองเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแต่ทั้งนี้นะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษคือคุณจะต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะกับคนอื่นในเรื่องเล็กๆน้อยๆไว้มากๆเลยนะคะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะเหมือนแบบทะเลาะกับคนบนโลกโซเชียลเนี่ยก็ได้นะคะยังไงก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดของคุณสักนิดนึงรวมไปถึงค่ะคุณเองเนี่ยมีเกณฑ์จะได้พบเจอใครบางคนที่เหมือนแบบเห็นแบบแรกก็ไม่ถูกชะตาซะละไม่ชอบซะละก็ได้เหมือนกันทีนี้มาดูในเรื่องการเงินของชาวราศีมีนครึ่งปีหลังกันดีกว่านะการเงินของคุณค่ะอาจจะต้องเจอสภาวะที่ติดขัดอยู่บ้างนะคะจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณเองใช้จ่ายอย่างไม่ค่อยคิดจะเท่าไหร่ไม่รอบคอบอะค่ะก็เลยทำให้คุณเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษเลยนะเพราะนั้นต้องระมัดระวังเอาไว้ให้ดีมีโอกาสที่จะได้แคะกระปุกหมูหรือเอาเงินเก็บออกมาใช้เอามาหมุนต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะแต่ว่าบางท่านก็มีเกณฑ์ที่เหมือนแบบจะเอาเงินเก็บเนี่ยไปลงทุนเพื่อการพัฒนาตัวเองไปลงทุนเพื่อเปิดกิจการห้างร้านใหม่ๆอันนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ยังไงก็คือคิดให้รอบคอบก่อนที่จะลงทุนจะดีกว่านะคะส่วนในเรื่องการงานของคุณค่ะถึงแม้งานมันจะเหนื่อยนิดนึงแต่ก็มีเรื่องแบบดีๆเข้ามาอยู่ตลอดนะแต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยงานของคุณเองต้องลงทุนลงแรงซะเยอะมากเป็นพิเศษค่ะจนบางทีคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยจังเลยมันแอบท้อใจกับเรื่องของการงานจังเลยนะคะแต่ยังไงก็ยังไปได้ไหวนะคะแล้วก็อยากให้คุณเองเนี่ยระมัดระวังเรื่องของการประสานงานกันพูดกับบุคคลในช่วงครึ่งปีหลังให้ดีเพราะอย่างที่บอกข้างต้นนะคะเพราะว่าคุณเองเนี่ยมีดวงที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นในเรื่องเล็กๆน้อยๆได้รวมไปถึงในเรื่องของสัญญาว่าจ้างต่างๆนะคะดูให้ดีเช็คให้ชัวร์ก่อนมันอาจจะมีเกณฑ์พลิกล็อกเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะแต่ว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณมีไฟที่อยากจะพัฒนานะคะศักยภาพของคุณในหน้าที่การทำงานเนี่ยมากขึ้นก็ได้เหมือนกันส่วนความรักของชาวราศีมีนนะคะคนโสดเนี่ยมีแววจะเจอคนถูกอกถูกใจเข้ามาด้วยนะจะเป็นคนที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวคุณนั่นแหละอาจจะเป็นเพื่อนของคุณอยู่แล้วหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็ได้นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบคุยกันถูกคอแล้วก็เปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีมีสไตล์มีความคิดที่ตรงกันมากๆกิจกรรมที่ชอบคล้ายๆคลึงกันส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะความรักของคุณเองจะเริ่มกลับมาหวานมากขึ้นนะเพราะว่าอยู่ดีๆแฟนก็รู้จักที่จะเอาใจใส่คุณมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดีในช่วงครึ่งปีหลังแน่นอนนะคะยิ่งโดยเฉพาะกับคนที่แต่งงานแล้วอยากจะมีลูกนะก็บอกว่าช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยมีโอกาสมีบุตรสูงมากๆค่ะในส่วนของชาวราศีมีนนะคะเครื่องรางที่เหมาะกับชาวราศีนี้เนี่ยก็จะเป็นแปะเซียนราชาโชคเลยค่ะเพราะว่าพุทธคุณของเขาเนี่ยจะเด่นในเรื่องของ
การทำอะไรก็จะถูกจังหวะถูกเวลาถูกที่ถูกทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานหรือว่าการลงทุนเนี่ยไม่ว่าเราจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นที่เป็นทางของเราเป็นโอกาสของเราทุกอย่างเลยค่ะและในเรื่องของความรักนะคะก็จะแนะนำเป็นชิ้นนี้เลยค่ะเป็นสีพึ่งนางลับนะคะชิ้นนี้เนี่ยนอกจากจะได้เรื่องเสน่ห์คำพูดแล้วยังได้เรื่องของการเงินด้วยเพราะว่าสีพึ่งนางลับเนี่ยทั้งรับเงินรับงานรับคนดีๆเข้ามาหาด้วยนะคะสีพึ่งชิ้นนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้โดยการแตะไปที่บริเวณไหล่ผมของเราใช้ทุกวันเป็นประจำเวลาจะออกไปเจรจาคุยงานไม่ว่าจะเป็นคุยกับเจ้านายก็ดีหรือว่าคุยกับคนรักก็ได้ค่ะชิ้นนี้ก็จะทำให้คนที่พูดคุยกับเราเนี่ยยอมใจอ่อนยอมฟังเรามากขึ้นด้วยค่ะใครที่มีปัญหาเรื่องการเจรจาหรือพูดจาชิ้นนี้ก็จะดีมากๆเลยค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้ฟังคำทำนายของตัวเองไปแล้วใครรู้สึกยังไงก็แชร์กันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะส่วนใครที่ฟังเรื่องราวอันไหนแล้วสนใจเนี่ยอยากจะศึกษาเพิ่มเติมก็รบกวนติดต่อที่ Instagram ไลลาอามูเลตแล้วก็ใครที่อยากจะเจาะลึกมากกว่านั้นสามารถติดตามได้ที่ Line แอดไลลาเลยนะคะ หรือใครต้องการจะดูไพ่เพิ่มกับหมอแป้งทาโร่นะคะ ก็ติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะเพจหมอแป้งเลยค่ะ ที่สำคัญที่สุดไปมากกว่านั้นนะคะก็ฝากช anel ของพวกเรา2คนด้วยไลลาอามูเลตนะคะและ หมอแป้งทาโร่ทอล์คค่ะ เย้วันนี้เรา2คนต้องลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย